สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีคนอีสานพามาที่แม่น้ำปัตตานีตอนหัวค่ำครับ18:30 นาทีครับดูบรรยากาศไปด้วยกันครับสายตาของแอดมินมีเรือหางยาวลำนึงและติดกลางน้ำก็เป็นดูไปว่าเป็นเรือหางยาวเอาเป็นเรือเร็วครับเรือเร็วคาดว่าจะเป็นเรือนักท่องเที่ยวหรือเรือตกไปพร้อมๆกันเป็นเรือเที่ยวปิกนิกส่วนตัวหรือเปล่าดูครับดูไปดูใกล้ๆนะเรือของทางราชการโรยัลไทยโพลิสครับเป็นเรือของตำรวจน้ำครับท่านผู้ชมตรวจตราทางน้ำครับเรือพอแล้วไอ้ตัด
ำครับสายตัดจากหาปลาเรืออาศัยความนิ่งสู่ท่าเรือของบ้านของตนเองนะครับส่วนมากก็จะเข้าท่าที่บ้านของตัวเองเลย